ทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมบล็อกฟูดทุกคนจะให้ผมเล่นถึงเวลไหนตอนนี้ผมเวล750แล้วทีนี้ผมจะให้ไปถึงเวลไหนแล้วคุณจะให้ผมใช้ผลอะไรผมมีแค่ผลเสียงเลโก้เลิฟสันแสงน้ำแข็งไอ้พวกอื่นผมจำไม่ได้ผมเคยมีผลอะไรปะน้ำเมสอยู่แบบเมสมันน่ารักมากเลยครับทุกคนมันชื่อว่าอะไรนี่แหละผลบิ๊กมาแรกกับผลแก๊สผมมีแก๊สแล้วก็บาแล้วผมไม่เคยมีแก๊สดอกพวกโบเดนท่านี้ครับเดี๋ยวผมได้ฟังอะไรบางอย่างครับทุกคนหนังสือซื้อนะครับโรงเรียนสายสมวนครับน้องมากครับใช่ครับบ๊ายบาย